เราก็วางให้มันเข้าที่ตำแหน่งของเขานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอกจันส่วนสี่เหลี่ยมถ้าขึ้นครบก็เป็นอันใช้ได้นะครับเท่าไหร่แบตเตอรี่พาร์ท i5s 2 ปอนด์ครับพุ่งโฟมให้หน่อยพุ่งโฟมเดี๋ยวมันจะพุ่งโฟมแบบนี้มีไหมอะไรก็ได้นิ่งๆตอนมันแตกโอ้โหได้ไหมยุติหายไปสวัสดีครับคลิปที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ผมจะต้องตื่นขึ้นมานะครับเพื่อไปซื้อของที่คลองถมเซ็นเตอร์ทั้งนี้นะครับผมมีมือถือแท็บเล็ตอยู่เครื่องนึงนะครับมันมีอาการจอแตกนะครับมีคนก็ฝากผมมาซ่อมผมก็เลยจะต้องไปซื้ออะไหล่แล้วก็มาจัดการซ่อมให้เขาด้วยตัวเองนะครับผมก็เลยถือโอกาสอัดคลิปนี้ในช่วงได้ไอเดียนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงขั้นตอนในการซ่อมของผมนะครับว่าผมไปซื้ออะไหล่แล้วก็มาซ่อมเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซ่อมแท็บเล็ตหน้าจอแตกกันเลยโดยแท็บเล็ตหน้าจอแตกที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับก็เป็นแท็บเล็ตราคาไม่แพงมากนะครับเป็นแท็บเล็ตจีนนะครับที่เรามักชอบซื้อนะครับให้เด็กๆเล่นเกมนะครับโดยเราไม่เน้นเครื่องที่แพงมากนะครับผมเรียกแท็บเล็ตรุ่นนี้ว่าแท็บเล็ตประชานิยมนะครับก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับชอบซื้อให้เด็กๆตัวเล็กนะครับเอาไปใช้เล่นเกมกันสำหรับตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ยจะประกอบด้วยตัวบอร์ดด้านหลังนะครับเอาไว้ประมวลผลนะแล้วก็มีจอแสดงผลนอกจากนั้นเราก็จะมีจอทัชสกรีนอันนี้ครับที่ไว้ทำให้เราเลื่อนหน้าจอได้นะครับโดยเครื่องที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับเป็นเครื่องที่มีอาการจอร้าวจากด้านในนะครับเนี่ยครับจอร้าวจากด้านในนะก็คือจอตัวนี้ร้าวด้านในทำให้มองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับนอกจากนั้นแล้วจอด้านบนเนี่ยครับก็ยังร้าวด้วยก็คือตัวนี้นะครับจอทัชสกรีนก็ร้าวด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เราจะต้องเปลี่ยนทั้งจอด้านในแล้วก็จอด้านนอกหรือว่าจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เป็นไอเดียนะครับคือเราจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยซ่อมเองเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปซ่อมพร้อมกันเลยครับโอเคไปเลย let's go แล้วก็จะแกะฝาหลังเครื่องออกมาก่อนนะครับตัวสวิตช์นี่ผมถอดออกมาก่อนแล้วนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ใส่ซิมไว้นะครับให้ถอดซิมออกมาก่อนนะครับมันจะมีตัวใส่ซิมก่อนที่เราต้องถอดออกมาก่อนเพราะว่าเวลาเราแงะนะครับซิมจะได้ไม่เสียหายนะครับวันนี้ถ้ามีเสียงรถเสียงดังก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้ถึงล้านซับนะครับเดี๋ยวจะทำสตูดิโอใหม่นะครับโอเคเมื่อแกะมาก็จะได้แบบนี้นะครับก็เป็นหน้าจอนะครับตัวจอด้านในนะครับจอด้านในตรงนี้นะครับตัวนี้ส่วนนี้ก็เป็นจอด้านนอกนะครับ
ตัวนี้ลำดับแรกเราก็จะต้องเอาแผ่นเหลืองๆพวกนี้ออกให้หมดก่อนต่อมาเดี๋ยวเราจะต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับสีดำขั้วลบเราก็ยกออกมาแล้วนะครับสำหรับสายแบตเตอรี่ทีนี้เนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีแผ่นกาวนะครับติดไว้อยู่เราต้องค่อยๆแงะนะครับให้มันลอกหลุดออกมาโอเคเรียบร้อยครับเราก็จะได้แบตเตอรี่นะครับเก็บไว้นะครับบิดๆสักหน่อยมันเข้ารูแล้วเก็บไว้นะครับสีแดงกับสีดำนะครับอย่าให้มันชนกันนะครับเดี๋ยวช็อตนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับมันเป็นตัวไมโครโฟนนะครับส่วนตัวนี้มอเตอร์สั่นนะครับเอาออกส่วนตัวนี้มันเป็นเสาอากาศนะครับแค่นี้เรายกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราใกล้ยกจอได้แล้วเหลือแต่เอาสกรูแล้วก็เอาสายแพรตรงนี้ออกไขควงสำหรับแงะโทรศัพท์สกรูน็อตของโทรศัพท์มันจะเป็นเบอร์นี้นะครับค่อนข้างเล็กนิดนึงถ้าเราไปคลองถมหรือว่าเสือป่าบอกเขาซื้อไขควงแงะมือถือแงะบอร์ดมือถือแท็บเล็ตเดี๋ยวเขาจะหยิบให้มันจะเป็นไซส์นี้นะครับโอเคเราเอาสกรูออกเรียบร้อยแล้วดูให้ดีนะอย่าให้มันเหลือนะไม่งั้นเราจะยกบอร์ดออกไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอาแผ่นอันนี้ออกหลังจากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายแกะสายแพรออกวิธีแกะนะครับเห็นตรงนี้ป่ะครับนี่มันจะมีก้านคันโยกนะครับให้เรายกขึ้นนะครับใช้เล็บเกี่ยวสอดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นนะโชะมันก็จะบานๆออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดึงสายแพรออกตรงนี้ก็เหมือนกันครับมันจะมีก้านนะครับคันโยกนะครับให้เราเนี่ยครับใช้อะไรก็ได้แบนๆนะครับช้อนเข้าไปแล้วก็เสยยกขึ้นมานะครับแล้วก็เอาใส่แผ่วโอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมายกตัวบอร์ดออกนะครับเพื่อที่จะได้เปลี่ยนหน้าจอมันมีเทปอยู่ด้านล่างนิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะครับโอเคเรียบร้อยครับบอร์ดออกมาแล้วแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับทีนี้ก็เหลือแต่จอละแล้วก็ค่อยๆนะครับบรรจงแงะจอออก
อุ้ยนี่ครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับให้เราแงะสลักออกตัวจอมจะได้หลุดออกมาเนี่ยครับสลักเห็นไหมครับมันจะมีสลักอยู่เป็นเงี้ยงครับแล้วเราก็ดึงมันออกมาโอ้โหง่ายนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถนำจอที่แตกนะครับยกออกมาเปลี่ยนได้ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คือจอทัชสกรีนนะครับที่ผมบอกครับซึ่งก็คือตัวนี้นะครับที่เรากำลังจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้วิธีเอาออกนะครับก็ให้แงะออกมานะครับเอาอะไรก็ได้แบนๆนะครับรูดให้มันออกมาถ้าหากว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนมันเหนียวๆนะครับให้เอาไดร์เป่าผมนะครับค่อยๆวอร์มนะครับวอร์มให้มันร้อนนะครับก็เทปที่เขาแปะไว้ด้านในนะครับมันจะอ่อนตัวทำให้เราลอกออกมาง่ายนะครับก็เป็นเทคนิคนะครับก็ค่อยๆลุนโอเคเรียบร้อยครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะมาประกอบกลับคืนสู่ที่เดิมนะครับเราก็นำจอใหม่นะครับประกอบเข้าไปก่อนวางนะครับเรากะตำแหน่งนะครับต้องรู้ก่อนนะครับว่าสายแพรอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราจะได้วางถูกด้านถ้าเราวางผิดด้านเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับต้องมานั่งแง่ใหม่อย่างนี้สายแพรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเมื่อด้านถูกแล้วเราก็ทำการแงะเขาเรียกว่าอะไรเฟรมนะครับที่เขาแปะเอาไว้นะครับกันรอยนะครับมันเป็นฟิล์มที่เขาติดไว้กันรอยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาเลยนะครับเนี่ยครับมันเป็นฟิล์มที่เขาติดไว้กันรอยเดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับตอนประกอบจะได้ไม่เป็นรอยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าหากว่าใจดีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP ที่ 2บ๊ายบาย